คุณอาจไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดร้ายแรงเลย แต่การตัดสินใจเล็กๆที่ดูไม่อันตรายในวันนี้กำลังสะสมเป็นระเบิดเวลาทางการเงินที่จะบังคับให้คุณดิ้นรนไปจนวันตายครับ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคุณแทบไม่ได้ยินเสียงระเบิดนั้นเลย กาแฟแก้วละ120 บาทไม่ได้ทำให้คุณล้มละลาย การผ่อนโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ยังไม่ทำให้ชีวิตพัง การไม่ลงทุนเดือนนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรเสียหาย แต่เมื่อพฤติกรรมเดิมถูกทำซ้ำทุกเดือนเป็นเวลา10 ปีเวลาไม่ได้เยียวยาความผิดพลาดครับมันเอาดอกเบี้ยทบต้นมาขยายความผิดพลาดนั้นให้ใหญ่ขึ้นคุณรู้ว่าควรมีเงินฉุกเฉินแต่ยังไม่มีคุณรู้ว่าควรลงทุนแต่บอกว่าจะเริ่มเดือนหน้าคุณรู้ว่าหนี้กำลังกัดกินรายได้แต่ใช้ความเหนื่อยเป็นใบอนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องจัดการถ้าประโยคเหล่านี้ฟังเหมือนชีวิตคุณปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณขาดความรู้ครับปัญหาคือสมองกำลังทำให้คุณชินกับความจนทีละวันคลิปนี้จะเปิดโปง7 นิสัยที่ดูธรรมดาแต่กำลังขุดหลุมฝังอิสรภาพทางการเงินของคุณพร้อมวิธีเก็บเงินและวิธีหักวงจรแบบลงมือได้จริงเราจะดูทั้ง present bias โดพามีนหนี้ดอกเบี้ยทบต้นและ opportunity cost ที่คุณกำลังจ่ายแม้ไม่มีใบเสร็จส่งมาถึงบ้านครับสำหรับคนดูใหม่และคนที่เพิ่งติดตามนี่คือ Money Control พื้นที่ของคนที่ต้องการคุมเงินแทนที่จะปล่อยให้เงินและอารมณ์ย้อนมาคุมชีวิตกดกระดิ่งไว้ตอนนี้ครับเพราะคำเตือนเรื่องเงินที่มาถึงช้าเพียงไม่กี่ปีอาจมีราคาแพงกว่าที่คุณหาเพิ่มได้ทางทศวรรษและฟังให้ถึงนิสัยสุดท้ายเพราะมันสำคัญกว่าทุกข้อแต่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่ามันอยู่ในชีวิตตัวเองแล้วก่อนจะโทษว่าเงินเดือนน้อยเกินไปลองถามตัวเองให้ตรงกว่านั้นครับมีเงินเท่าไหร่ที่คุณเคยยอมจ่ายเพียงเพื่อให้วันนี้รู้สึกดีกว่าเมื่อวานนิสัยที่ 1แลกอิสรภาพกับความฟินวันนี้ครับลองนึกถึงเย็นวันศุกร์หลังเลิกงานคุณเหนื่อยถูกกดดันและไม่อยากคิดอะไรอีกมือถือเด้งโปรส่งฟรีร้านค้าให้ส่วนลดจำกัดเวลาสมองจึงพูดว่าเงินไม่กี่ร้อยเองชีวิตต้องมีความสุขบ้างคุณกดซื้อแล้วรู้สึกเบาขึ้นทันทีแต่เช้าวันถัดมาความเหนื่อยไม่ได้หายไปมีเพียงเงินที่ลดลงและพฤติกรรมเดิมที่แข็งแรงขึ้นผู้ร้ายในฉากนี้ชื่อว่า present bias มันทำให้รางวัลที่อยู่ตรงหน้าดูมีค่ามากขณะที่อิสรภาพในอีก10 ปีดูเลือนลางจนสมองไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริงราคาที่คุณจ่ายจึงไม่ใช่เพียงยอดซื้อแต่คือการฝึกตัวเองให้ขายอนาคตทุกครั้งที่ปัจจุบันไม่สบายใจสมมุติคุณปล่อยเงิน 3,000 บาทต่อเดือนไหลออกไปกับค่าใช้จ่ายที่ตัดได้แต่ไม่เคยตัด10 ปีเงินต้นรวมเท่ากับ 360,000 บาทหากเงินจำนวนเดียวกันถูกลงทุนทุกเดือนและสมมุติผลตอบแทนเฉลี่ย 6% ต่อปีมูลค่าโดยประมาณจะอยู่ใกล้ 490,000 บาทนี่เป็นเพียงตัวอย่างคำนวณไม่ใช่การรับประกันผลตอบแทนประเด็นคือของชิ้นละไม่กี่ร้อยไม่ได้มาเพียงชิ้นเดียวมันพา opportunity cost เดินตามเข้ามาด้วยคุณเสียทั้งเงินวันนี้ผลตอบแทนที่เงินอาจสร้างและเวลาที่ไม่มีวันซื้อกลับมาได้ present bias จึงเหมือนปลวกในคานบ้านวันแรกคุณไม่เห็นรอยร้าวแต่โครงสร้างกำลังถูกกินอยู่ทุกคืนงานของริชาร์ด ทาเลอร์และชโลโม เบนาซีในแนวคิด Save More Tomorrow แสดงให้เห็นทางออกที่สำคัญมนุษย์มักออมยากเมื่อถูกขอให้เสียความสุขตอนนี้แต่ยอมรับแผนได้ง่ายขึ้นเมื่อผูกการเพิ่มเงินออมเข้ากับรายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตคนเข้าร่วมไม่ได้ชนะเพราะจู่ๆมีวินัยระดับเหล็กพวกเขาชนะเพราะออกแบบระบบไม่ให้สมองต่อรองทุกเดือนนี่คือความต่างระหว่างคำสัญญากับโครงสร้างคำสัญญาต้องใช้แรงใจซ้ำๆแต่โครงสร้างตัดสินใจครั้งเดียวแล้วทำงานแทนคุณคนส่วนใหญ่ถามว่าจะอดทนอย่างไรคนที่คุมเกมถามว่าจะลดจำนวนครั้งที่ต้องใช้ความอดทนได้อย่างไรวิธีหักกับดักนี้ไม่ใช่ห้ามใช้เงินทุกบาทให้สร้างกำแพง3 ชั้นครับชั้นแรกโอนเงินออมทันทีในวันเงินเดือนเข้าก่อนแอปส่งอาหารและตลาดออนไลน์จะเห็นเงินก้อนนั้นชั้นที่2ตั้งกฎรอ48 ชั่วโมงสำหรับของที่ไม่จำเป็นชั้นที่3แปลงราคาของเป็นเวลาชีวิตถ้ารายได้สุทธิของคุณเฉลี่ยชั่วโมงละ150 บาทของราคา 4,500 บาทไม่ได้ราคาแค่ 4,500 บาทแต่มันกินแรงงานอย่างน้อย30 ชั่วโมงของคุณเมื่อเห็นราคาจริงสมองจะหยุดเรียกมันว่าเงินนิดเดียวและเริ่มถามว่าความฟินนี้คุ้มกับชีวิตที่แลกไปหรือไม่คุณไม่ต้องชนะความอยากทุกครั้งครับคุณต้องหยุดเปิดประตูให้ความอยากเข้าถึงเงินทั้งหมดแต่ present bias ยังเป็นเพียงชั้นนอกเพราะบางครั้งคุณไม่ได้ซื้อเพื่อความฟิน
คุณซื้อเพราะเชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับมันและคำว่าสมควรนี่แหละครับคือยาพิษที่สมองกลืนง่ายที่สุดช่วงที่คุณเหนื่อยที่สุดในแต่ละเดือนคุณพูดอะไรกับตัวเองก่อนใช้เงินถ้าคำตอบคือทำงานหนักมาทั้งเดือนแล้วกับดักถัดไปกำลังพูดถึงคุณโดยตรงครับนิสัยที่ 2ให้รางวัลตัวเองด้วยยาพิษครับภาพนี้เกิดขึ้นหลังเงินเดือนเข้าแทบทุกเดือนคนหนึ่งทำงานล่วงเวลาถูกหัวหน้ากดดันแล้วพาตัวเองไปกินร้านแพงหรือผ่อนของชิ้นใหม่เขาไม่ได้ซื้อเพราะต้องการสิ่งนั้นทั้งหมดเขากำลังซื้อความรู้สึกว่าเดือนที่เหนื่อยมีรางวัลตอบแทนความสุขเกิดขึ้นจริงแต่สั้นมากจากนั้นยอดบัตรและความกังวลจะตามมาผู้ร้ายตัวนี้ชื่อว่า Toxic Reward Loop วงจรที่เอาความเหนื่อยมาเป็นเหตุผลแล้วใช้การบริโภคเป็นยาชาระยะสั้นราคาที่จ่ายอยู่ตอนนี้คือคุณต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อชำระรางวัลที่ซื้อมาเยียวยาการทำงานหนักครั้งก่อนกลไกนี้เกี่ยวข้องกับระบบรางวัลของสมองเมื่อคุณคาดหวังอาหารของใหม่หรือประสบการณ์พิเศษโดพามีนช่วยผลักให้คุณไล่ตามรางวัลนั้นแต่สมองมี hedonic adaptation สิ่งที่เคยพิเศษจะค่อยๆกลายเป็นระดับปกติร้านอาหารธรรมดาเริ่มไม่พอโทรศัพท์เดิมเริ่มดูเชยรางวัลจึงต้องถี่ขึ้นหรือแพงขึ้นเพื่อให้รู้สึกเท่าเดิมนี่เหมือนการเพิ่มขนาดยาโดยไม่รักษาโรคต้นเหตุคือความเครียดจากงานที่คนทำไม่มีอำนาจต่อรองและชีวิตที่ไม่มีพื้นที่พักอย่างแท้จริงแต่คุณกลับรักษามันด้วยหนี้และการใช้เงินสุดท้ายระบบรางวัลไม่ได้พาคุณออกจากความทุกข์มันทำให้คุณต้องกลับไปหาความทุกข์เพื่อหาเงินมาจ่ายมัน Mental Accounting ยิ่งทำให้วงจรนี้แนบเนียนสมองชอบติดป้ายเงินเป็นคนละกองเงินเดือนคือเงินจำเป็นโบนัสคือเงินใช้เล่นเงินคืนภาษีคือเงินก้อนพิเศษทั้งที่เงินทุกบาทมีมูลค่าและสร้างอนาคตได้เหมือนกันลองดูคนได้เงินโบนัส 30,000 บาทครับคนหนึ่งรีบซื้อของที่เลงไว้เพราะคิดว่าไม่ได้แตะเงินเดือนอีกคนแบ่ง 15,000 บาทลดหนี้ 9,000 บาทสร้างเงินสำรองและใช้ 6,000 บาทฉลองทั้งคู่ให้รางวัลตัวเองเหมือนกันแต่คนแรกสร้างความสุข1 คืนพร้อมภาระใหม่ส่วนคนที่2ใช้รางวัลซื้ออำนาจต่อรองให้ชีวิตบทเรียนไม่ใช่ห้ามฉลองแต่ต้องหยุดเรียกเงินทุกก้อนที่ไม่ได้คาดไว้ว่าเงินฟรีตั้งระบบรางวัลใหม่ให้ชัดเจนครับกำหนดงบความสุขไว้ล่วงหน้าเป็นจำนวนคงที่แยกเข้าบัญชีทันทีและใช้ได้โดยไม่รู้สึกผิดแต่ห้ามเพิ่มวงเงินเพียงเพราะเดือนนั้นเหนื่อยกว่าเดิมจากนั้นผูกการให้รางวัลกับพฤติกรรมสร้างทรัพย์สินเช่นเมื่อออมครบ 10,000 บาทอนุญาตให้ใช้ 1,000 บาทกับสิ่งที่ชอบคุณยังได้โดพามีนแต่โดพามีนทำงานรับใช้เป้าหมายไม่ใช่ลากคุณออกจากเป้าหมายถ้าคุณต้องซื้อของเพื่อทนอยู่กับงานเดิมของชิ้นนั้นไม่ใช่รางวัลครับมันคือค่าปิดปากตัวเองไม่ให้ยอมรับว่าชีวิตกำลังมีปัญหาและบาดแผลชั้นต่อไปแพงกว่าความเหนื่อยมากเพราะมันทำให้คุณใช้เงินซื้อสายตาของคนอื่นตอบตัวเองให้ตรงใน3 วินาทีครับเดือนที่ผ่านมาคุณใช้คำว่าเหนื่อยเป็นเหตุผลซื้อของเกินแผนกี่ครั้งพิมพ์แค่ตัวเลขเดียวไม่ใช่เพื่อสารภาพกับใครแต่เพื่อหยุดสมองไม่ให้ซ่อนต้นทุนจากตัวคุณเองบางคนรู้ตัวว่าใช้เงินแก้ความเหนื่อยจึงพยายามลดของฟุ่มเฟือยส่วนตัวแต่พอเข้าสังคมกลับใช้หนักกว่าเดิมเพราะสิ่งที่เขากลัวไม่ใช่ความจนเขากลัวถูกมองว่าไม่มีมากกว่าครับนิสัยที่ 3กลัวเสียหน้ามากกว่าเสียเงินครับลองมองลานจอดรถของออฟฟิศแห่งหนึ่งพนักงานเงินเดือน 35,000 บาทขับรถที่ต้องผ่อนหลายปีเพื่อร่วมงานเห็นรถใหม่และให้การยอมรับไม่กี่นาทีแต่ไม่มีใครนั่งอยู่ด้วยตอนเขาเปิดยอดหนี้กลางคืนไม่มีใครช่วยจ่ายประกันค่าซ่อมหรือดอกเบี้ยผู้ร้ายในข้อนี้ชื่อว่า status anxiety ความกังวลว่าตัวเองมีสถานะต่ำกว่าคนรอบข้างมันทำให้สัญลักษณ์ความสำเร็จดูเร่งด่วนกว่าความมั่นคงที่ไม่มีใครมองเห็นราคาที่คุณกำลังจ่ายคือกระแสเงินสดอิสระในการเปลี่ยนงานและอำนาจปฏิเสธคนที่คุณไม่ควรต้องทนสมองมนุษย์ไวต่อ social comparison เราไม่ได้ประเมินความพึงพอใจจากสิ่งที่มีลำพังแต่ประเมินผ่านรถบ้านเสื้อผ้าและทริปของคนรอบตัวโซเชียลมีเดียทำให้สนามเปรียบเทียบใหญ่ขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงคุณเห็นฉากฉลองของคนอื่นแต่ไม่เห็นยอดผ่อนความช่วยเหลือจากครอบครัวหรือความเครียดหลังกล้องจึงเอาชีวิตจริงของตัวเองไปแข่งกับภาพที่ผ่านการคัดเลือก
นี่คือการแข่งขันที่กติกาบิดเบี้ยวต่อให้รายได้เพิ่มความรู้สึกตามไม่ทันก็ยังอยู่เพราะเส้นชัยถูกอัลกอริทึมเลื่อนไปทุกครั้งที่คุณใกล้ถึงงานของทอมัส สแตนลีย์และวิลเลียม แดนโคซึ่งถูกรวบรวมใน The Millionaire Next Door ชี้ให้เห็นภาพที่สวนความเชื่อเรื่องคนมั่งคั่งคนที่สะสมทรัพย์สินได้จริงจำนวนมากไม่ได้จำเป็นต้องใช้ชีวิตให้คนภายนอกดูร่ำรวยตลอดเวลาพวกเขาคุ้มค่าใช้จ่ายและให้ความสำคัญกับทรัพย์สินสุทธิมากกว่าสัญลักษณ์ที่เสื่อมราคาหลังซื้อในบริบทไทยภาพตรงข้ามเห็นได้ชัดครับบางคนมีรถยุโรปแต่ไม่มีเงินสำรอง3เดือนขณะที่เจ้าของกิจการธรรมดาใส่เสื้อเรียบๆแต่ถือเงินสดสินทรัพย์และอำนาจต่อรองคนแรกซื้อภาพว่าตัวเองรวยคนหลังสร้างฐานที่ทำให้ไม่ต้องพิสูจน์ว่ารวยความต่างไม่ได้อยู่ที่รสนิยมแต่อยู่ที่ใครเป็นเจ้าของชีวิตและใครเป็นลูกหนี้ของสายตาคนอื่นก่อนซื้อของเพื่อสถานะให้ทำ Status Cost Audit เขียนราคาซื้อเงินดาวยอดผ่อนดอกเบี้ยค่าดูแลและรายได้หลังหักภาษีที่ต้องใช้จ่ายมันจากนั้นถาม3คำถามครับถ้าไม่มีใครเห็นฉันยังอยากได้หรือไม่ของนี้เพิ่มรายได้ลดเวลาหรือเพิ่มความปลอดภัยจริงหรือไม่และถ้ารายได้หยุด6เดือนมันจะกลายเป็นทรัพย์สินหรือภาระถ้าคำตอบทำให้คุณอึดอัดอย่ารีบเถียงความอึดอัดคือข้อมูลที่ภาพลักษณ์พยายามปิดไว้คนที่รวยขึ้นไม่จำเป็นต้องดูจนแต่เขาไม่ยอมให้คนที่ไม่ได้จ่ายบิลมีสิทธิ์กำหนดว่าบิลของเขาต้องใหญ่แค่ไหนตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าเงินรั่วผ่านความฟินผ่านรางวัลปลอมและผ่านความกลัวเสียหน้าอย่างไรแต่ทั้งหมดนี้ยังหยุดได้ด้วยการตัดสินใจของคุณกับดักที่กำลังรออยู่ลึกกว่าและเงียบกว่าครับเพราะต่อให้คุณหยุดซื้อของใหม่หนี้เก่าก็ยังสามารถเติบโตได้ตอนคุณหลับและเมื่อยอดขั้นต่ำดูเหมือนทางรอดนั่นคือช่วงที่ระบบกำลังเปลี่ยนคุณจากลูกค้าให้กลายเป็นแหล่งรายได้ระยะยาวของมันครับนิสัยที่4ลู่วิ่งของการจ่ายขั้นต่ำครับคือ 1. คุณเปิดใบแจ้งยอดบัตรเครดิตยอดหนี้รวมอยู่ที่ 100,000 บาทแต่ระบบบอกว่าจ่ายขั้นต่ำเพียงไม่กี่พันบาทสมองจึงแปลทันทีว่าเดือนนี้ยังเอาตัวรอดได้คุณกดจ่ายแล้วกลับไปใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่หายไปไม่ใช่หนี้มันคือความรู้สึกเร่งด่วนที่จะจัดการหนี้ผู้ร้ายตัวนี้ชื่อว่า Minimum Payment Anesthesia ยาชาทางการเงินที่ทำให้บาดแผลยังลึกขึ้นขณะที่เจ้าของบาดแผลกลับรู้สึกว่าทุกอย่างยังควบคุมได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ธนาคารซ่อนตัวเลขทั้งหมดดอกเบี้ยและเงื่อนไขอยู่ในเอกสารที่คุณได้รับแต่สมองมนุษย์สนใจภาระที่ต้องจ่ายวันนี้มากกว่าต้นทุนสะสมในอีกหลายเดือนข้างหน้านี่คือ present bias รูปแบบที่อันตรายกว่าเดิมเพราะคุณไม่ได้ซื้อความสุขเพิ่มเพียงอย่างเดียวคุณกำลังซื้อเวลาให้ตัวเองไม่ต้องเผชิญความจริงแล้วจ่ายค่าเช่าให้เวลานั้นด้วยดอกเบี้ยครับลองใช้ตัวเลขแบบง่ายเพื่อให้เห็นกลไกสมมุติหนี้ 100,000 บาทมีดอกเบี้ย 16% ต่อปีดอกเบี้ยเดือนแรกจะอยู่ราว 1,333 บาทถ้าคุณจ่าย 3,000 บาทเงินต้นจะลดจริงประมาณ 1,667 บาทและนี่เป็นเพียงภาพจำลองที่ยังไม่รวมรายการใหม่ค่าธรรมเนียมหรือเงื่อนไขเฉพาะของแต่ละสัญญาถ้าคุณรูดเพิ่มระหว่างทางเงินที่จ่ายไปอาจแทบไม่ได้พาคุณออกจากจุดเดิมคุณจึงวิ่งเหนื่อยทุกเดือนเหมือนอยู่บนลู่วิ่งมีการเคลื่อนไหวมีเหงื่อและมีความหวังแต่ระยะห่างจากอิสรภาพแทบไม่เปลี่ยนเลยนี่คือเหตุผลที่ต้องอ่านสเตทเมนต์ให้เป็นครับการจ่ายขั้นต่ำไม่ใช่แผนปลดหนี้มันเป็นเครื่องมือประคองสัญญาไม่ให้ผิดนัดทันที2 อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันระบบสินเชื่อมีแรงจูงใจให้หนี้อยู่ได้นานเพราะระยะเวลาที่นานขึ้นสร้างรายรับจากดอกเบี้ยส่วนคุณมีแรงจูงใจให้จ่ายน้อยในเดือนนี้เพราะยังอยากเหลือเงินไปลดความกดดันด้านอื่นเมื่อแรงจูงใจทั้ง2 ด้านประกบกันคนที่ไม่มีแผนชำระชัดเจนจะติดอยู่ตรงกลางราคาที่เสียอยู่แล้วคือเงินสดทุกเดือนรวมถึงอำนาจในการย้ายงานเริ่มธุรกิจหรือรับมือเหตุฉุกเฉินโดยไม่ต้องก่อหนี้เพิ่มทางออกไม่ใช่การด่าตัวเองว่าไม่มีวินัยแต่ต้องเปลี่ยนหนี้จากหมอกให้เป็นแผนที่เขียนยอดคงเหลือดอกเบี้ยยอดขั้นต่ำวันครบกำหนดและยอดที่คุณจ่ายได้จริงทุกเดือนจากนั้นหยุดสร้างรายการใหม่บนบัตรใบนั้นตั้งตัดอัตโนมัติสูงกว่ายอดขั้นต่ำเท่าที่กระแสเงินสดรับไหวและส่งเงินพิเศษทั้งหมดไปยังหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนวิธีนี้เรียกว่า debt avalanche มันไม่ได้ให้โดพามีนเร็วเท่าการปิดยอดเล็กแต่ลดต้นทุนดอกเบี้ยโดยรวมได้ตรงกลไกกว่า
ถ้าคุณต้องการแรงส่งทางจิตวิทยาจะใช้ Debt Snowball ปิดหนี้ก้อนเล็กก่อนก็ได้ประเด็นไม่ใช่วิธีไหนดูฉลาดกว่าในกระดาษประเด็นคือวิธีไหนทำให้คุณไม่กลับไปสร้างหนี้ซ้ำเลือกเพียงระบบเดียวและกำหนดวันตรวจทุกสัปดาห์เมื่อเงินเดือนเข้าให้จ่ายหนี้ก่อนเปิดพื้นที่ให้ความอยากเพราะเงินที่ไม่มีหน้าที่จะถูกอารมณ์มอบหน้าที่ให้เสมอและถ้ายอดเริ่มหนักจนชำระไม่ไหวติดต่อเจ้าหนี้เพื่อขอทางเลือกปรับโครงสร้างก่อนปล่อยให้ความอายพาคุณไปสู่การผิดนัดที่แพงกว่าหยุดสักครู่แล้วตอบตัวเองให้ตรงครับตอนนี้คุณรู้ยอดหนี้พร้อมดอกเบี้ยทุกก้อนหรือรู้เพียงยอดที่ต้องจ่ายในเดือนนี้ความต่างระหว่าง2คำตอบนี้คือความต่างระหว่างคนที่กำลังออกจากลู่วิ่งกับคนที่ยังถูกลู่วิ่งกำหนดความเร็วให้ชีวิตหนี้หยุดโตได้เมื่อคุณหยุดหลกตัวเลขแต่ต่อให้ปลดหนี้หมดและเริ่มมีเงินเหลือชีวิตก็ยังไม่ปลอดภัยถ้ารายได้ของคุณถูกผูกอยู่กับความสามารถเพียงชิ้นเดียวเพราะระเบิดเวลาลูกถัดไปไม่ได้อยู่ในกระเป๋ามันซ่อนอยู่ในมูลค่าของตัวคุณในตลาดแรงงานครับลองคิดถึงวันที่บริษัทเปลี่ยนโปรแกรมใหม่งานที่คุณเคยทำคล่องกับใช้คนน้อยลงครึ่งหนึ่งคำถามที่น่ากลัวไม่ใช่ว่าบริษัทพักดีกับคุณหรือไม่แต่คือถ้าทักษะเดิมถูกลดราคาคุณยังขายอะไรได้อีกนิสัยที่ 5 แช่แข็งตัวเองในทักษะเดียวครับพนักงานคนหนึ่งทำงานเดิมมา8 ปีเขารู้ทุกขั้นตอนและแก้ปัญหาประจำได้เร็วกว่าใครความชำนาญทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมั่นคงจนวันที่บริษัทนำระบบใหม่เข้ามาแทนงานบางส่วนคนที่อายุน้อยกว่าซึ่งเรียนเครื่องมือใหม่เพียงไม่กี่เดือนกลับสร้างผลงานได้เร็วและวัดผลได้ชัดกว่าสิ่งที่พังไม่ใช่ประสบการณ์8 ปีแต่คือสมมุติฐานว่าประสบการณ์เดิมจะรักษาราคาเดิมของเขาไว้ได้ตลอดไปผู้ร้ายในข้อนี้ชื่อว่า competence trap กับดักที่ทำให้คนเก่งหยุดเรียนเพราะความสำเร็จในอดีตสร้างหลักฐานว่าวิธีเดิมเคยทำงานและน่าจะทำงานต่อสมองจึงเลือกสิ่งคุ้นเคยเพื่อลด cognitive load คุณรู้สึกมีประสิทธิภาพเมื่อทำสิ่งที่ชำนาญแต่รู้สึกโง่ชั่วคราวเมื่อเริ่มเรียนสิ่งใหม่คนส่วนใหญ่จึงปกป้องภาพว่าตัวเองเก่งด้วยการหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ทำให้ตัวเองเป็นมือใหม่ผลคือความมั่นใจยังสูงแต่ราคาตลาดค่อยๆลดลงกรณีของโคดักเป็นหลักฐานที่ชัดเจนวิศวกรของบริษัทพัฒนาต้นแบบกล้องดิจิตอลตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 แต่ธุรกิจหลักยังผูกกับฟิล์มและการล้างภาพความสำเร็จเดิมจึงกลายเป็นแรงต้านต่ออนาคตบริษัทไม่ได้ขาดคนฉลาดหรือขาดเทคโนโลยีแต่องค์กรมีแรงจูงใจปกป้องเครื่องยนต์ทำเงินเดิมเมื่อโลกเปลี่ยนเร็วพอสิ่งที่เคยเป็นข้อได้เปรียบกลับกลายเป็นน้ำหนักนี่ไม่ใช่บทเรียนเรื่องบริษัทกล้องเท่านั้นมันคือภาพของคนทำงานที่รู้ว่าเครื่องมือใหม่กำลังมาแต่ยังบอกตัวเองว่าอาชีพของฉันไม่ถูกกระทบหรอกรายได้จากทักษะเดียวคือ single point of failure เหมือนโรงงานที่มีเครื่องยนต์เพียงตัวเดียวตราบใดที่เครื่องยังเดินทุกอย่างดูมีประสิทธิภาพแต่เมื่อเครื่องหยุดทั้งระบบไม่มีทางสำรองเงินเดือนของคุณอาจเข้าตรงเวลาทุกเดือนแต่ถ้าความสามารถที่สร้างเงินเดือนนั้นถูกแทนที่รายได้สำรองไม่มีและเงินฉุกเฉินก็มีไม่พอคุณไม่ได้มั่นคงครับคุณแค่ยังไม่ถูกทดสอบราคาที่จ่ายอยู่แล้วคือโอกาสเลื่อนตำแหน่งที่หลุดมืองานเสริมที่เริ่มไม่ได้และอำนาจต่อรองที่บางลงทุกปีวิธีแก้คือสร้างสกิลพอร์ตโฟลิโอแบ่งทักษะออกเป็น3ชั้นอย่างมีระบบชั้นแรกคือ Core Skill ที่ทำให้คุณมีรายได้วันนี้ชั้นที่2คือ Adjacent Skill ที่ทำให้งานเดิมมีมูลค่าสูงขึ้นเช่นคนบัญชีเรียน Data Visualization นักขายเรียนวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าหรือช่างภาพเรียนการตลาดและการสร้างข้อเสนอชั้นที่3คือ Leverage Skill ที่ทำให้ผลงานขยายได้เช่นการสื่อสารการขายระบบอัตโนมัติการใช้ AI อย่างมีวิจารณญาณหรือการบริหารทีมเป้าหมายไม่ใช่เรียนทุกอย่างแต่ทำให้รายได้ของคุณไม่ตายพร้อมทักษะชิ้นเดียวใช้รอบทดลอง90 วันครับเลือกทักษะที่ตลาดยอมจ่ายและเชื่อมกับของเดิมกำหนดเวลาเรียนสัปดาห์ละ5 ชั่วโมงแต่ห้ามวัดความคืบหน้าจากจำนวนคลิปที่ดูให้สร้างเอาต์พุตที่คนอื่นตรวจได้ทุกสัปดาห์อาจเป็นแดชบอร์ด1 ชิ้นบทวิเคราะห์1 หน้างานขายจำลองหรือระบบเล็กๆที่ลดเวลาทำงานได้จริงสมองชอบสะสมคอสเพราะให้โดพามีนโดยไม่เสี่ยงถูกตัดสินแต่ตลาดไม่ได้จ่ายเงินให้ความตั้งใจเรียนตลาดจ่ายให้หลักฐานว่าคุณแก้ปัญหาได้
เราใกล้ถึงนิสัยที่ผมเตือนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับนิสัยที่คนส่วนใหญ่มักไม่เชื่อว่าอยู่ในตัวเองแต่ก่อนถึงตรงนั้นคุณต้องตัดสินใจก่อนว่าจะปกป้องความเชี่ยวชาญเก่าหรือยอมเป็นมือใหม่เพื่อซื้ออนาคตใหม่ถ้าคุณรู้จักคนที่ทำงานเดิมมาหลายปีและกำลังใช้คำว่ามั่นคงกลบความกลัวการเปลี่ยนแปลงส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่ตลาดจะเป็นคนส่งคำตอบที่แพงกว่าเพราะคำเตือนจากคนใกล้ตัวอาจเจ็บไม่กี่นาทีแต่การค้นพบว่าทักษะตัวเองขายไม่ได้อาจเอาเวลาหลายปีกลับคืนมาไม่ได้ครับความเสี่ยงไม่ได้เกิดจากการเริ่มใหม่มันเกิดจากการยืนอยู่ที่เดิมแล้วเชื่อว่าพื้นใต้เท้าจะไม่มีวันเคลื่อนแต่มีเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเห็นพื้นกำลังซุดแล้วยังไม่ยอมขยับออกไปไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจความเสี่ยงแต่เพราะเขาเสียดายเวลาเงินและตัวตนที่เคยฝังไว้กับเส้นทางเดิมมากเกินไปคุณเคยทนทำงานที่หมดอนาคตถือสินทรัพย์ที่เหตุผลเดิมใช้ไม่ได้แล้วหรือคุณกำลังจ่ายเงินต่อให้บางสิ่งเพียงเพราะจ่ายมาไกลแล้วนั่นไม่ใช่ความอดทนเสมอไปครับบางครั้งมันคืออดีตกำลังจับอนาคตของคุณเป็นตัวประกันนิสัยที่ 6 ยึดติดกับต้นทุนที่จมไปแล้วครับเจ้าของร้านคนหนึ่งเปิดสาขาใหม่ในทำเลที่ไม่ตอบโจทย์ลูกค้าน้อยค่าเช่าหนักและกระแสเงินสดติดลบต่อเนื่องตัวเลขบอกให้ลดขนาดหรือหยุดทดลองแต่เขากลับเติมเงินเพิ่มเพราะลงทุนตกแต่งไปมากแล้วทุกเดือนเขาไม่ได้ซื้อโอกาสใหม่เขากำลังซื้อ10ที่จะไม่ต้องยอมรับว่าตัดสินใจผิดผู้ร้ายข้อนี้ชื่อว่า Sunk Cost Identity Lock เมื่อเงินเวลาและศักดิ์ศรีผูกเข้าด้วยกันการหยุดจึงรู้สึกเหมือนยอมรับว่าตัวเองล้มเหลวทั้งที่ในเชิงการเงินการหยุดอาจเป็นการปกป้องทุนที่เหลือSunk Cost คือต้นทุนที่จ่ายไปแล้วและเอาคืนไม่ได้เงินก้อนนั้นไม่ควรมีสิทธิ์กำหนดการตัดสินใจครั้งใหม่แต่สมองมนุษย์ไม่ได้ประเมินอนาคตอย่างเป็นกลางเราเกลียดการยอมรับการสูญเสียเพราะ loss aversion ทำให้ความเจ็บจากการเสียมีน้ำหนักมากกว่าความพอใจจากการได้ในระดับใกล้กันคุณจึงเติมเงินอีก 20,000 บาทเพื่อไม่ต้องยอมรับว่า 100,000 บาทแรกหายไปแล้วสุดท้ายความพยายามหนีความเจ็บก้อนเก่าสร้างความเจ็บก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมคำว่า Concorde Fallacy ถูกใช้เพื่ออธิบายภาพนี้โครงการเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียง Concorde เกี่ยวข้องกับต้นทุนและแรงผูกพันมหาศาลของรัฐบาลแม้ความคุ้มค่าทางพาณิชย์ถูกตั้งคำถามอย่างหนักชื่อของโครงการจึงกลายเป็นกรณีอ้างอิงของการเดินหน้าต่อเพราะลงทุนไปมากแล้วบทเรียนไม่ได้บอกว่าทุกโครงการที่ขาดทุนต้องหยุดแต่มันบอกว่าคุณต้องแยกเหตุผลของอนาคตออกจากความเสียดายที่เกิดจากอดีตให้ได้ถ้าเหตุผลเดียวที่เหลือคือมาไกลเกินกว่าจะเลิกนั่นไม่ใช่เหตุผลทางกลยุทธ์มันคืออารมณ์สวมเครื่องแบบผู้บริหารครับในชีวิตคนวัยทำงานกับดักนี้ไม่ได้อยู่แค่ธุรกิจมันอยู่ในรถที่ผ่อนต่อทั้งที่ค่าดูแลกินเงินคอสที่ซื้อซ้ำเพราะหวังให้เงินเก่าดูไม่สูญเปล่างานที่ทำลายสุขภาพเพราะเสียดายอายุงานและความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่เสียเปรียบเพราะคุณทุ่มเวลาไปหลายปีแล้วต้นทุนจริงที่เกิดอยู่ตอนนี้ไม่ใช่อดีตครับแต่คือ opportunity cost ของทุกเดือนที่ยังอยู่เงินและเวลาที่ควรย้ายไปทางเลือกใหม่กำลังถูกเผาเพื่อดูแลอนุสาวรีย์ของการตัดสินใจเก่าวิธีตัดวงจรคือใช้ zero based decision ถามตัวเองว่าถ้าวันนี้ยังไม่ได้ลงทุนแม้แต่1 บาทเมื่อเห็นข้อมูลทั้งหมดตอนนี้คุณจะเลือกสิ่งนี้อีกหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่ให้หยุดอธิบายอดีตแล้วประเมินเฉพาะเงินที่จะจ่ายต่อผลตอบแทนที่คาดหวังความเสี่ยงและทางเลือกอื่นคำถามนี้ทำหน้าที่เหมือนแพทย์ตัดเนื้อตายมันอาจสร้างความเจ็บในระยะสั้นแต่ป้องกันไม่ให้ความเสียหายลามไปยังส่วนที่ยังช่วยได้จากนั้นกำหนด Q criteria ก่อนเริ่มทุกแผนถ้ารายได้ไม่ถึงระดับนี้ภายในวันที่กำหนดถ้าต้นทุนเกินเพดานนี้หรือสุขภาพเสียถึงจุดนี้คุณจะหยุดลดขนาดหรือเปลี่ยนทิศทางเขียนเงื่อนไขในวันที่อารมณ์ยังไม่ถูกจับเป็นตัวประกันคนที่ตัดขาดทุนได้ไม่ใช่คนใจร้อนเขาแยกความอดทนออกจากการดื้อกับหลักฐานความอดทนมี thesis รองรับแต่ความดื้อมีเพียงประโยคว่าเสียดายที่ทำมาลองเลือกสิ่งหนึ่งที่คุณยังจ่ายเงินหรือเวลาให้แล้วตอบด้วยคำเดียวว่าไปต่อหรือพออย่าตอบจากจำนวนปีที่เสียไปให้ตอบจากคุณภาพของอีก3 ปีข้างหน้านี่คือ identity threat ที่ต้องยอมรับครับบางคนไม่ได้จนเพราะหาเงินไม่เก่งแต่เพราะไม่ยอมถอนทรัพยากรออกจากสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าไม่คุ้มถึงตรงนี้คุณอาจคิดว่าตัวเองรอดเพราะไม่ได้มีร้านขาดทุนหรือโครงการใหญ่แต่กับดักสุดท้ายไม่ต้องการการตัดสินใจผิดครั้งใหญ่มันต้องการเพียงให้คุณไม่ตัดสินใจอะไรเลยมันกินเงินผ่านความเงียบและใช้ความไม่รู้เป็นเกราะกำบังครับท
รศัพท์แจ้งว่าเงินเดือนเข้าคุณจ่ายบินซื้อของและใช้ชีวิตต่อแต่ไม่เคยเปิดดูทรัพย์สินสุทธิไม่รู้ว่าเดือนนี้เงินโตหรือหดความจนชอบพื้นที่แบบนี้ที่สุดพื้นที่ที่เจ้าของเงินไม่ยอมเปิดไฟดูตัวเลขนิสัยที่ 7 ผัดวันเผชิญหน้ากับตัวเลขครับคนวัย30คนหนึ่งบอกตัวเองทุกเดือนว่าไว้เงินเดือนขึ้นก่อนแล้วจะเริ่มวางแผนเขาไม่เปิดสเตทเมนต์เพราะกลัวเครียดไม่รวมยอดหนี้เพราะกลัวเห็นตัวเลขใหญ่และไม่เริ่มลงทุนเพราะคิดว่าต้องศึกษาให้พร้อมกว่านี้เวลาผ่านไปรายได้เพิ่มขึ้นจริงแต่ค่าใช้จ่ายขยายตามและเงินเก็บยังอยู่ที่เดิมผู้ร้ายสุดท้ายชื่อว่า financial fog หมอกที่เกิดจากการหลีกเลี่ยงข้อมูลมันไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปแต่มันทำให้คุณตัดสินใจจากความรู้สึกแทนข้อเท็จจริงกลไกนี้เรียกว่า avoidance coping เมื่อข้อมูลบางอย่างกระตุ้นคอร์ติซอลและความละอายสมองจะลดความไม่สบายใจด้วยการหลบสิ่งกระตุ้นคุณจึงรู้สึกดีขึ้นทันทีหลังปิดแอปธนาคารแต่ความโล่งนั้นคือรางวัลทางจิตวิทยาที่ฝึกให้คุณหลบตัวเลขซ้ำในเดือนถัดไปทุกครั้งที่หลบสมองเรียนรู้ว่าการไม่รู้ปลอดภัยกว่าทั้งที่ในโลกการเงินจริงกับตรงกันข้ามสิ่งที่วัดไม่ได้จะถูกแรงอยากรายวันควบคุมและสิ่งที่ไม่ถูกตรวจจะเสื่อมลงอย่างเงียบๆดูผลของเวลาแบบไม่แต่งฝันครับสมมติคนหนึ่งลงทุนเดือนละ 3,000 บาทต่อเนื่อง10ปีและได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 5% ต่อปีในแบบจำลองเขาอาจมีเงินราว 465,000 บาทจากเงินต้นที่ใส่รวม 360,000 บาทแต่ถ้าผัดไป5ปีแล้วค่อยเริ่มด้วยจำนวนเท่าเดิมเมื่อครบปีที่10เงินอาจอยู่เพียงราว 240,000 บาทตัวเลขนี้เป็นเพียงภาพคำนวณผลตอบแทนจริงไม่รับประกันและอาจผันผวนแต่ช่องว่างกว่า 260,000 บาทในตัวอย่างทำให้เห็นว่า opportunity cost ของการรอไม่ได้มีแค่เงิน 3,000 บาทที่ยังไม่ได้ลงทุนมันรวมถึงเวลาทบต้นที่ซื้อย้อนหลังไม่ได้ด้วยคนส่วนใหญ่ถามหาวิธีเก็บเงินที่ดีที่สุดทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเดือนหนึ่งเหลือเงินจริงเท่าไหร่นี่เหมือนกับปันเรือถามหาเส้นทางที่เร็วที่สุดแต่ปฏิเสธดูระดับน้ำมันและรอยรั่วใต้ท้องเรือเครื่องมือซับซ้อนไม่ช่วยคนที่ไม่ยอมดูหน้าปัดคุณไม่จำเป็นต้องมีสเปรดชีตระดับนักบัญชีคุณต้องรู้เพียง4ตัวเลขทุกสิ้นเดือนรายได้สุทธิค่าใช้จ่ายจำเป็นหนี้คงเหลือและทรัพย์สินสุทธิที่เพิ่มหรือลดจากเดือนก่อนตั้ง Money Review สัปดาห์ละ30นาทีใช้วันและเวลาเดิมเพื่อไม่ให้ต่อรองกับอารมณ์เปิดบัญชีทุกแห่งและรวมยอดในหน้าเดียวแยกรายจ่ายเป็นจำเป็นปรับลดได้และรั่วไหลจากนั้นเลือกแก้เพียงจุดเดียวในสัปดาห์นั้นอาจยกเลิกสมาชิกที่ไม่ใช้เพิ่มยอดชำระหนี้หรือโอนเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีสำรองระบบเล็กที่ทำซ้ำได้มีค่ากว่าแผนสมบูรณ์แบบที่เปิดปีละครั้งเพราะ financial awareness ไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจมันเกิดจากการเผชิญข้อมูลตามตารางครับในวันเงินเดือนเข้าให้ใช้ลำดับใหม่โอนเงินเก็บหรือเงินลงทุนก่อนจ่ายภาระจำเป็นและแผนปลดหนี้ถัดมาแล้วจึงกำหนดเงินใช้โดยไม่รู้สึกผิดนี่คือ pay yourself first แต่ต้องวางจำนวนที่ทำต่อเนื่องได้ถ้าเริ่ม 20% แล้วพังทุกเดือนเริ่ม 5% และเพิ่มทีละขั้นยังมีประโยชน์กว่าวินัยทางการเงินไม่ได้วัดจากความทรมานสูงสุดแต่วัดจากระบบที่ยังทำงานในวันที่คุณเหนื่อยจำสิ่งนี้ไว้ครับความชัดเจนอาจทำให้คุณเจ็บ30นาทีแต่ความคลุมเครือสามารถเก็บค่าเช่าจากชีวิตคุณ30ปีตัวเลขไม่เคยดูถูกคุณมันเพียงรายงานว่าการตัดสินใจเดิมพาคุณมาถึงไหนคนที่ยังเป็นเหยื่อจะปิดหน้าจอเพื่อรักษาความสบายส่วนคนที่เริ่มคุมเกมจะเปิดมันแม้รู้ว่าความจริงบนหน้าจอไม่น่ามองนี่คือจุดเปลี่ยนตัวตนของคุณเมื่อรู้แล้วว่านิสัยเล็กกำลังทบต้นอย่างไรคุณไม่สามารถอ้างได้อีกว่าความจนเกิดขึ้นแบบไม่มีสัญญาณคุณอาจยังมีหนี้ยังมีรายได้ไม่สูงหรือยังเริ่มเก็บเงินได้ไม่มากแต่ทันทีที่คุณมองตัวเลขและกำหนดหน้าที่ให้เงินคุณได้ย้ายจากคนที่รอผลลัพธ์มาเป็นคนที่ออกแบบเหตุและรับผิดชอบผลแล้วครับไม่มีใครย้อนกลับไปซื้อเวลา10ปีที่เสียไปได้แต่คุณหยุดไม่ให้วันนี้กลายเป็นอดีตอีกวันที่ต้องเสียดายในอนาคตได้การล้างสมองความจนจึงไม่ใช่คำพูดปลุกใจมันคือการหยุดให้ความสบายชั่วคราวมีสิทธิ์ลงนามแทนชีวิตระยะยาวของคุณตลอดคลิปนี้คุณไม่ได้เห็นความผิดพลาดใหญ่เพียงครั้งเดียวคุณเห็นนิสัยธรรมดาที่ค่อยๆหักเงินเวลาและอำนาจต่อรองออกจากชีวิตโดยแทบไม่ส่งเสียงเตือนความฟินวันนี้ใช้ Present Bias ขโมยอิสรภาพวันหน้ารางวัลหลังความเหนื่อยเปลี่ยนอารมณ์ให้เป็นใบอนุญาตใช้เงินและความกลัวเสียหน้าทำให้คุณรับภาระเพื่อซื้อการยอมรับจากคนที่ไม่ได้ช่วยจ่ายบิน
เมื่อหนี้เกิดขึ้นยอดขั้นต่ำทำหน้าที่เป็นยาชาให้คุณรู้สึกว่ากำลังจัดการทั้งที่เงินต้นลดช้าจากนั้นทักษะที่ไม่อัปเกรดก็ทำให้รายได้ซึ่งดูมั่นคงมีวันหมดอายุส่วนซังคอสผูกคุณไว้กับทางเลือกเก่าเพราะการยอมเสียวันนี้เจ็บกว่าการเสียเพิ่มแบบช้าๆและนิสัยสุดท้ายปิดวงจรทั้งหมดการไม่ดูตัวเลขทำให้ทุกปัญหาเติบโตในพื้นที่ที่คุณตั้งใจไม่เปิดไฟทั้ง7นิสัยไม่ใช่ปัญหาแยกกันครับมันคือระบบเดียวที่ให้รางวัลกับความสบายทันทีแล้วส่งใบเรียกเก็บเงินไปยังตัวคุณในอนาคตถ้าคุณตัด Present Bias แต่ยังซื้อสถานะเงินก็ยังรั่วถ้าปลดหนี้แต่ไม่อัปเกรดทักษะรายได้ก็ยังเปราะและถ้าเรียนรู้ทุกอย่างแต่ไม่ตรวจตัวเลขคุณก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตกำลังไปทางไหนทางแยกจึงไม่ได้อยู่ระหว่างรวยกับจนในคืนนี้แต่อยู่ระหว่างการรักษาความเคยชินเดิมกับการยอมรับข้อมูลแล้วเปลี่ยนระบบตั้งแต่วันนี้คุณไม่ต้องรอให้รู้สึกพร้อมเพราะความพร้อมมักเป็นข้ออ้างที่ Present Bias แต่งตัวให้ดูฉลาดเปิดบัญชีรวมยอดหนี้ตั้งเงินโอนอัตโนมัติเลือกทักษะใหม่และกำหนดสิ่งที่ต้องหยุดให้ชัดอำนาจไม่ได้กลับมาเมื่อรายได้เพิ่มมันกลับมาเมื่อการตัดสินใจของคุณไม่ถูกความกลัวและความสบายชั่วคราวควบคุมอีกต่อไปบันทึกคลิปนี้ไว้ครับแล้วกลับมาเปิดก่อน Money Review ครั้งแรกของทุกเดือนเพื่อใช้ทั้ง7นิสัยเป็นรายการตรวจก่อนเงินจะหายไปกับเหตุผลเดิมที่ฟังดูสมเหตุสมผลตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรทำให้เงินรั่วแต่การหยุดรั่วยังไม่พอถ้าคุณยังไม่มีระบบแบ่งเงินเก็บเงินและสร้างทรัพย์สินที่ทำงานได้แม้วันที่แรงใจหายไปคลิปบนหน้าจอจะพาคุณสร้างระบบนั้นทีละขั้นเพื่อเปลี่ยนรายได้ที่ผ่านมือให้กลายเป็นความมั่นคงที่สะสมอยู่กับคุณจริงๆเวลาจะทบต้นผลลัพธ์ของทุกนิสัยเสมอคำถามคืออีก10 ปีข้างหน้ามันจะทบต้นอิสรภาพหรือทบต้นข้ออ้างของคุณและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ